ตำราพรหมชาติฉบับหลวงตำรา12ราศีโชคเคราะห์ในอายุต่างๆดูได้ทุกปีตลอดทั้งชีวิตท่านให้ลดอายุปัจจุบันลดเสีย1 ปีทั้งหญิงและชายแล้วถ้าผู้ชายให้นับแต่เจดีย์ไปหาฉัตรเงินจนเท่าอายุนั้นถ้าผู้หญิงให้นับแต่เจดีย์ไปหานาคราชตกที่นั่งใดให้ทายตามฝอยนั้นเทินตกที่เจดีย์ทายว่าจะได้ลาภแก้วแหวนเงินทองผ้าผ่อนถ้ามิดังนั้นจะได้ลูกเมียฆ่าคนมิตรสหายและจะได้สัตว์4 เท้า2 เท้าถ้าเป็นถ้อยความผู้ใหญ่จะช่วยแลตกที่ฉัตรเงินทายว่าจะได้ลาภอันดีแลตกที่คอขาดทายว่าจะตายด้วยหอกดาบจะตายหงผู้ใหญ่จะฆ่าเสียแลเรือนหลวงทายว่าจะได้ผ้าผ่อนแก้วแหวนเงินทองสัตว์4 เท้า2 เท้าและจะได้ที่อยู่กินเป็นอันดีจะได้เป็นมูลนายแก่เขาแลปราสาททายว่าจะได้ผ้าผ่อนแก้วแหวนเงินทองสัตว์4 เท้า2 เท้าและจะได้ที่อยู่กินเป็นอันดีจะได้เป็นมูลนายแก่เขาแลตกที่ราหูทายว่าจะเกิดพยาธิในท้องให้ทุรนทุรายระสำระสายปวดหัวมัวตาเจ็บนี้เจ็บตัวทั่วสารพังให้ระมัดระวังเขี้ยวงาหอกดาบเสี้ยนหนามเลือดจะตาจากตัวให้เกรงจงหนักจะเสียตนทายเหมือนนาคราชเพราะนาคราชเป็นเกศหางของราหูตกที่ทองทายว่าจะได้ลาภอันดีและตกที่เทวดาขี่เต่าทายว่าจะได้ลาภแต่ว่าซามได้น้อยนักแลตกที่คนต้องคือคาทายว่าจะเกิดถ้อยความให้เกรงลูกเมียข้าวของจงหนักจะเกิดทุกข์เพราะถ้อยความเพราะชู้สาวอย่าได้เดินทางกลางคืนเลือดจะตกออกจากตัวและตกที่พ่อหมอทายว่าจะได้พึ่งผู้ใหญ่ท่านจะให้คุณแก่เราจะได้ยศและตกที่แม่มดทายว่าจะได้พึ่งผู้หญิงเป็นแม่ขุนแม่นางผู้ใหญ่จะให้ลาภอันดีแก่ตนในปีนั้นแลตกที่นาคราชทายว่าจะเกิดพยาธิในท้องให้ทุรนทุรายระสำระสายปวดหัวมัวตาเจ็บนี้เจ็บตัวทั่วสารพางให้ระมัดระวังเขี้ยวงาหอกดาบเสี้ยนหนามเลือดจะตาจากตัวให้เกรงจงหนักจะเสียตน